สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุดคลิปซีรีส์ The Asperger Story by P. สุรเชษฐ์ชุดคลิปที่จะทำให้ทุกๆท่านไปรู้จักกับโรค Asperger Syndrome กันอย่างลึกซึ้งในทุกๆด้านครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปตอนที่ 13 มีชื่อตอนว่าชีวิตกับการโดนแกล้งครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่าให้ฟังครับว่าประสบการณ์ของผมที่โดนแกล้งเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วเราจะมีวิธีในการรับมืออย่างไรนะทีนี้ต้องอธิบายอย่างนี้กันก่อนนะว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปตอนก่อนๆว่าผมไปหาคุณหมอตอนอายุประมาณ9 ขวบ10 ขวบแล้วก็หยุดรักษาไปตอนอายุ11 ขวบแล้วกลับมารักษาอีกทีคืออายุ19เนาะทีเนี้ยมันก็เลยเกิดช่องว่างในช่วงอายุประมาณช่วงวัยรุ่นนะครับช่วงอายุประมาณ13-14จนกระทั่งถึงอายุประมาณเท่าไหร่18นะช่วงนี้ไม่ได้รักษาเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ผมโดนแกล้งมากที่สุดคือช่วงมัธยมต้นมัธยมปลายนะเป็นช่วงที่ผมโดนแกล้งมากที่สุดแต่ผมกลับไม่ได้พบคุณหมอเนาะเพราะฉะนั้นจึงไม่มีเทคนิคจากคุณหมอเข้ามาเพราะฉะนั้นช่วงที่ผมโดนแกล้งหนักสุดเนี่ยผมจึงจะมาเล่าประสบการณ์ตรงให้ฟังนะว่าผมมีวิธีในการรับมืออย่างไรจากประสบการณ์ตรงครับทีนี้ผมขอพูดถึงภาพรวมของการโดนแกล้งกันก่อนแล้วกันเนาะว่าคนกลุ่มนี้มันมีความน่าโดนแกล้งครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Asperger Syndrome นะครับกลุ่ม Autistic High Function หรือว่าออทิสติกที่เป็นหนักๆเนี่ยยิ่งน่าโดนนะครับยิ่งมีโอกาสโดนแกล้งได้หนักนะครับเพราะว่าคนกลุ่มนี้ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านนะครับเขาบอกว่าโง่เฮงน่าโดนแกล้งครับโง่เฮงมันน่าโดนนะครับถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านเนาะคือมันดูแล้วมันน่าโดนอะไรแบบนี้ด้วยความที่ว่ามันซื่อๆมันมึนๆอย่างเงี้ยมันแบบกวนตีนเงี้ยมันก็น่าโดนแกล้งอะไรอย่างเงี้ยยิ่งในวัยเด็กเนี่ยในวัยแบบวัยรุ่นอย่างเงี้ยยิ่งน่าโดนแกล้งนะครับนั่นน่ะสิเพราะฉะนั้นบอกเลยนะว่ายังไงก็เลี่ยงได้ยากมากนะครับคนกลุ่มนี้ยังไงก็มีโอกาสโดนได้มากนะคือคุณไม่ต้องไปหาเหตุผลมันก็ได้ว่าทำไมนะครับคือถ้าหาเหตุผลก็คือด้วยความที่ว่ามันแตกต่างจากคนอื่นเนี่ยมันเป็นแกะดำอะไรแบบนี้ถ้าจะมองด้วยเหตุผลเนาะหรือว่าแบบมองด้วยเหตุผลเนี่ยมันมีบุคลิกที่มันน่าโดนมันน่าแบบน่าแกล้งน่าปั่นอะไรแบบนี้ครับด้วยบุคลิกของมันน่าเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างงี้เนาะมันก็เลยแบบโดนได้ง่ายเนาะทีนี้อยากจะบอกว่าไม่ต้องไปถึงขั้นทางร่างกายนะครับคือร่างกายเนี่ยไม่โอเคอยู่แล้วนะร่างกายถ้าโดนบูลลีทางร่างกายอันนี้คุณหาวิธีจัดการเลยไปแจ้งความอะไรเลยก็ได้นะครับมันอย่าไปยอมนะครับถ้าเกิดโดนทางร่างกายแต่ว่าอยากจะบอกว่าของผมเนี่ยถ้าเป็นวิธีการรับมือของผมนะครับถ้าโดนทางวาจาแล้วบางอย่างปล่อยได้ก็ปล่อยอย่างผมเนี้ยผมโดนด่าครับผมโดนประจำนะครับผมโดนด่าว่าไอ้โรคจิตนะครับไอ้โรคจิตไอ้พิการอะไรอย่างเงี้ยไอ้คนบ้าอะไรแบบนี้นะครับไอ้คนไม่เต็มนะครับ หรือว่าโดนด่าว่าไอ้อย่างเงี้ยนะครับโดยเฉพาะไอ้เนี่ยโดนบ่อยมากนะครับโดนกันทุกคนนะครับคนกลุ่มนี้โดนกันเป็นส่วนใหญ่นะครับโดนด่าว่าไอ้กันประจำนะครับแล้วก็คือโดนจนกระทั่งแบบแม้กระทั่งญาติกันก็ยังด่ากันนะแต่ว่าบางทีเขาก็ด่าเล่นๆไงบางทีเขาก็แค่พูดเล่นกับเราอะไรแบบนี้คือโดนหมดครับไม่ว่าจะเป็นการด่าจริงๆหรือด่าเล่นๆก็โดนหมดเนาะแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยอย่างผมไม่ซีเรียสแต่ว่าบางคนเนี่ยที่เขาซีเรียสนะครับที่เขาแบบเขาไม่โอเคเขารู้สึกไม่โอเคจริงๆบางทีเราแค่ไปพูดเล่นไปด่าเขาเล่นๆว่าไอ้เงี้ยแต่ว่าเขาไม่ชอบเงี้ยเขาไม่โอเคเขาก็เจ็บจริงนะเพราะฉะนั้นการที่ไปบูลลีอิงกับคนอื่นด้วยคำพูดทางวาจาแบบนี้ผมมองว่าผมก็ไม่เห็นด้วยนะที่จะไปทำถึงแม้ว่าจะเป็นการคุยเล่นก็ตามนะแต่คุณไม่รู้หรอกว่าอีกฝั่งหนึ่งเขารู้สึกอย่างไรนะครับทีนี้เนี่ยถ้าถามว่าวิธีแก้ไขจะแก้ไขอย่างไรนะครับก็คือถ้าเป็นการบูลลีทางร่างกายอันนี้ไม่ต้องอะไรเยอะแยะแล้วครับอันนี้ไปเลยนะครับก็คือไปแจ้งความอะไรเลยนะครับอย่าไปยอมนะครับถ้าเป็นการบูลลีทางร่างกายเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นการบูลลีทางวาจาเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะต้องปล่อยบ้างก็ได้ที่ปล่อยเนี่ยถามว่าทำไมถึงปล่อยก็เพราะว่าเราทำอะไรเขาไม่ได้ไงครับคือสุดท้ายแล้วเนี่ยเราควบคุมคนอื่นไม่ได้เนาะเราควบคุมคนที่มาด่าเราว่าไอ้เนี่ยเราควบคุมเขาไม่ได้ไม่ให้ด่าเราบอกเขาตรงๆไปว่าเราไม่ชอบนะที่ถูกด่าแบบนี้บางทีโดนหนักกว่าเดิมถ้าเป็นเพื่อนกันนะถ้าเป็นคนโตๆเนี่ยอันนี้อาจจะเข้าใจแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่อย่างเงี้ยโอ้โหคุณบอกไปสิว่าเราไม่ชอบคำว่าไอ้เนี่ยอย่ามาด่าเราว่าไอ้รับรองโดนหนักกว่าเดิมนะครับผมทำมาแล้วนะครับโดนหนักกว่าเดิมคราวนี้มันจะยิ่งเป็นการจุดโฟกัสนะแล้วเพื่อนเนี่ยยิ่งแกล้งหนักกว่าเดิมแบบมันยิ่งมันเว้ยไอ้นี่ไม่ชอบด่าว่าเว้ยยิ่งระดมด่ามันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีประโยชน์ครับกับการที่จะไปทำแบบนั้นเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนว่าสุดท้ายเนี่ยบางทีเราต้องปล่อยพอเราปล่อยปุ๊บบางทีเขาจะเลิกด่าเราไปเองบางทีเขาก็หยุดไปเองเนาะด้วยความที่ว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละครับคือคนเรามันเป็นอย่างนั้นด้วยความที่ว่าเราไม่สามารถควบคุมคนอื่นได้ถ้าเขาอยากด่าเราว่าก็ปล่อยให้เขาด่าไปปล่อยให้เขาประจานตัวเราเองขอโทษครับปล่อยให้เขาประจานตัวเขาเองไปนะปล่อยให้เขากินยาพิษของเขาไปสุดท้ายเนี่ยไอ้คำพูดต่างๆของเขาเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกตัวตนของเขาถ้าเขาด่าเราแบบไม่ดีเขาใช้คำพูดไม่ดีแปลว่าตัวเขาไม่ดีแปลว่าชีวิตเขามีปัญหา
แล้วเขาพยายามเอาความเจ็บปวดหรือเอาปัญหาที่เขาเจอเนี่ยมาใส่เราเนาะเขาพยายามจะถ่ายทอดความเจ็บปวดหรือปัญหาที่เขาเจอเนี่ยมาให้คนอื่นนี่คือสิ่งที่เขาเป็นเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีคนด่าเราบางครั้งปล่อยบ้างก็ได้ปล่อยให้มันประจานตัวมันเองไปเนาะอันนี้คือเทคนิคหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเอาไว้เนาะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเราควบคุมคนอื่นไม่ได้นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราควรจะรู้ไว้เนาะเราควบคุมคนอื่นไม่ได้เราควบคุมคนไม่ให้มาด่าเราไม่ได้ครับอันนี้คือหนึ่งในเทคนิคที่ผมอยากจะฝากเอาไว้แล้วกันว่าบางครั้งก็ต้องปล่อยวางปล่อยให้เขาประจานตัวเขาเองไปปล่อยให้เขาเสพความเจ็บปวดของเขาไปในชีวิตของเขาที่เขามีปัญหาปล่อยให้เขาเรียกว่าไงอะให้เขากินยาพิษของเขาไปแล้วกันอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากบอกเอาไว้ครับทีนี้เรามาพูดถึงการแกล้งอีกประเภทหนึ่งก็คือการแกล้งในโรงเรียนครับสำหรับการแกล้งในโรงเรียนเนี่ยอันนี้เสี่ยงมากครับเสี่ยงที่เด็กคนนั้นที่โดนแกล้งอาจจะเป็นซึมเศร้านะครับหรือว่าอาจจะมีปัญหาทางจิตใจอาจจะแบบรับมือไม่ไหวอะไรแบบนี้เนาะมันก็มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาสนใจในวัยนี้นะครับเราต้องมาสนใจเรื่องของการรับมือการโดนแกล้งยิ่งเป็นเด็กพิเศษเนี่ยยิ่งมีโอกาสเสี่ยงในการโดนนะครับคือเด็กปกติเนี่ยมันก็โดนแกล้งในโรงเรียนได้อยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดเป็นเด็กพิเศษเนี่ยยิ่งมีโอกาสโดนได้ง่ายเนาะเพราะฉะนั้นถ้าถามผมเนี่ยว่าแล้วเด็กพิเศษเนี่ยจะหาวิธีในการรับมืออย่างไรเนาะอันนี้ขึ้นอยู่กับคนนะครับตอบไม่ได้นะครับคือบางคนเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีสู้กลับก็ได้แบบมีเท่าไหร่ก็สู้กลับอะไรเงี้ยซึ่งบางคนก็ใช้ได้ผลแต่บางคนก็ใช้ไม่ได้ผลนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะใช้ได้ผลไอการสู้กลับเนี่ยคือบางครั้งเนี่ยสู้แล้วต้องสู้ให้ได้ด้วยถ้าสู้ไม่ได้ขึ้นมาถ้ากับเราไปแข่งข้อเขาคราวนี้โดนหนักกว่าเดิมอีกอะไรแบบนี้นะมันต้องดูพื้นนิสัยของคนด้วยมันต้องดูองค์ประกอบหลายอย่างด้วยกันว่าสู้ได้ไหมแต่ว่าวิธีหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือใช้วิธีสร้างจุดเด่นขึ้นมานะครับคือสุดท้ายเนี่ยถามว่าทำไมนะครับคือเด็กส่วนใหญ่ที่ถูกแกล้งเนี่ยส่วนมากมักจะไม่มีจุดเด่นที่มากพอคุณลองสังเกตดีว่าเด็กที่เป็นนักกีฬาเก่งๆอย่างเงี้ยเด็กที่เป็นนักดนตรีเก่งๆอย่างเงี้ยหรือว่าเด็กที่เรียนเก่งๆหรือเด็กที่มีความเก่งอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยที่มีความเก่งเนี่ยมักจะไม่ค่อยถูกแกล้งถามว่าเป็นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีคุณค่าในตัวเองมากพอไงจนทั้งสุดท้ายเนี่ยมันเลยแบบไม่มีใครกล้าแกล้งเขาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีนี้ผมก็ค่อนข้างจะแนะนำครับว่าสร้างจุดเด่นของตัวเองขึ้นมาหรือว่าคิดง่ายๆเลยก็คืออย่างเช่นสมมุติว่ายังไงดีอะสมมุติว่าเรามีความเก่งคณิตศาสตร์เด็กพิเศษหลายๆคนเนี่ยเด็ก Asperger หลายๆคนเนี่ยมีความเก่งในบางด้านอยู่แล้วที่เป็นความเก่งเฉพาะตัวเนาะทีนี้เนี่ยเราก็สร้างนั้นสิ่งนั้นเป็นจุดเด่นขึ้นมาเช่นสมมุติเก่งคณิตศาสตร์อย่างเงี้ยเราก็สร้างขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยเราเก่งคณิตศาสตร์นี่คือ value ของฉันนี่คือคุณค่าของฉันว่าฉันเก่งวิทยาศาสตร์แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนแกล้งก็จะน้อยลงเนาะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นบางทีเนี่ยเพื่อนอาจจะไม่กล้าแกล้งเพราะว่าบางทีต้องมาขอความช่วยเหลือเพื่อนอาจจะต้องมาแบบขอให้เธอเนี่ยช่วยสอนการบ้านฉันหน่อยหรือว่าเวลามีงานกลุ่มอาจจะต้องแบบขออยู่กลุ่มคนนี้นะเพื่อจะได้คะแนนดีๆเพราะว่าคนนี้เก่งคณิตศาสตร์อะไรแบบนี้การถูกแกล้งมันก็น้อยลงอะไรแบบนี้เพราะว่าเพื่อนมันก็จะยอมรับถ้ากับว่าเราเริ่มคอนเน็กบางอย่างกับเพื่อนได้เพื่อนเริ่มยอมรับบางอย่างในตัวเราได้อะไรแบบนี้ถึงแม้ว่าเพื่อนจะไม่ได้เข้าใจก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างน้อยเพื่อนเขาก็ยอมรับบางอย่างในตัวเราได้อะไรแบบนี้เนาะอย่างนี้ก็ได้ครับใช้วิธีอย่างนี้เอาก็ได้เนาะก็คือการสร้างคุณค่าตัวเองขึ้นมาผมค่อนข้างจะแนะนำวิธีนี้มากที่สุดเด็กปกติทั่วไปก็แนะนำวิธีนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจุดไหนที่มันแกล้งมากจนเกินไปอันนี้อย่าไปยอมนะครับอันนี้ถ้าอันไหนที่มันล้ำเส้นจนเกินไปเนี่ยอันนี้อาจจะต้องปรึกษาครูอีกทีนึงเนาะว่าจะทำอย่างไรอะไรแบบนี้อันนี้ต้องดูเป็นเคส by เคสหรือว่าปรึกษาหมออีกทีนึงว่าคุณจะต้องทำอย่างไรนะมันต้องดูเป็นเคส by เคสละอันนี้มันไม่สามารถที่จะมันไม่สามารถที่จะบอกได้ละคือบางคนเนี่ยใช้วิธียอมไปเรื่อยๆก็ได้ถ้ายอมไปเรื่อยๆแล้วมันไม่เกิดผลกระทบอะไรมันก็จะยอมไปแต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยยอมไปเรื่อยๆแล้วเกิดเป็นซึมเศร้าเกิดแบบทนไม่ไหวเก็บกดขึ้นมาแบบนี้อันนี้การยอมมันก็ไม่โอเคอยู่ดีถูกต้องปะเพราะฉะนั้นมันต้องดูเป็นเคส by เคสไปอีกทีหนึ่งครับเนาะเรื่องของการถูกแกล้งในโรงเรียนอันนี้ก็พูดให้ฟังโดยภาพรวมกันว่าถ้าถามผมเนี่ยผมว่าเทคนิคหนึ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือเราต้องสร้างจุดเด่นขึ้นมาเราต้องสร้างคุณค่าตัวเองขึ้นมาแล้วทำให้ทุกคนเห็นได้ว่านี่คือคุณค่าของฉันนะอะไรแบบนี้นะนี่คือสิ่งที่ฉันมีนะถ้าเธอจะแกล้งฉันเธอจะต้องสูญเสียบางอย่างไปเธอจะต้องสูญเสียบางอย่างไปถ้าเธอแกล้งฉันนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนสร้างมันขึ้นมาครับเนาะโอกาสที่เราจะโดนแกล้งก็จะน้อยลงถ้าเราสร้างจุดนี้ได้ครับทีนี้เนี่ยอันนี้สุดท้ายละอันนี้นอกเรื่องนิดนึงเนาะก็คือเผอิญว่าผมอยากจะเล่าเรื่องนึงให้ฟังไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับการรับน้องเนาะว่าเด็กกลุ่มเราหลายๆคนเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ชอบกิจกรรมเนาะพอไม่ชอบกิจกรรมปุ๊บบางทีไปโดนบังคับเรื่องของการรับน้องอะไรแบบนี้ในตอนเรียนมหาลัยเนาะก็อยากจะบอกว่าสุดท้ายเนี่ยรุ่นพี่เขาจะใช้กลลวงต่างๆนะครับสมัยผมเนี่ยผมเจอว่าแบบถ้าเกิดคุณไม่เข้ารับน้องคุณจะไม่มีเพื่อนคุณไม่เข้ารับน้องคุณจะเรียนไม่ดีเกรดคุณจะไม่ดีนะคุณไม่เข้ารับน้องเนี่ยสุดท้ายเนี่ยคุณจะหางานในบริษัทได้ยากอะไรแบบนี้เขาก็จะหาคำพูดต่างๆมาลวงเราเพื่อทำให้เราเนี่ยเข้ารับน้องให้ได้ซึ่งเด็กกลุ่มเราหลายๆคนเนี่ยบางทีเนี่ยถูกลวงไปผมอยากจะบอกว่าไม่มีหรอกครับ
มันก็เป็นแค่คำพูดหนึ่งที่จะดึงให้ที่รุ่นพี่เขาจะดึงให้เราเข้ากิจกรรมแค่นั้นเองทีนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าผมไม่ส่งเสริมกิจกรรมนะครับผมส่งเสริมกิจกรรมแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่าเบสิกของ Asperger Syndrome หลายๆคนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบกิจกรรมเรื่องของการเข้าสังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องถามใจตัวเองว่าอยากเข้าไหมถ้าอยากเข้าก็ลองเข้าไปดูแต่ถ้าไม่อยากเข้าบางทีก็อาจจะต้องคุยตรงๆไปเลยว่าทำไมถึงไม่อยากเข้าไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าถ้าไม่เข้าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเพราะมันไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกมันก็แค่คุณรู้จักเพื่อนช้าลงแค่นั้นเองซึ่งกลุ่ม Asperger จริงๆส่วนใหญ่เนี่ยถึงจะเข้าเนี่ยมันก็เกิดปัญหาอยู่แล้วเข้ามันก็เจอปัญหาเรื่องของกิจกรรมอยู่แล้วมันก็จะกิ้งๆก้างๆมันก็จะมึนๆอะไรอย่างนี้อยู่แล้วถึงเข้ากิจกรรมไปเนาะแล้วก็ถึงเข้าไปเนี่ยมันก็รู้จักเพื่อนได้ช้าอยู่แล้วครับโดยธรรมชาติของมันนะเพราะฉะนั้นผมจึงมองว่ามันไม่ได้มีผลสำหรับกลุ่ม Asperger เท่าไหร่เนาะเรื่องของการเข้ารับน้องแต่ว่าต้องถามใจว่าอยากเข้าไหมถ้าอยากเข้าอยากลองก็เข้าแต่ถ้าไม่อยากเข้าคุณก็อาจจะต้องพูดตรงๆไปเลยว่าผมขอไม่เข้ากิจกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่หรือไม่ต้องไปคุยเลยก็ได้ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปเลยก็ได้เนาะก็แค่จะมาบอกแค่นั้นเองครับว่าจริงๆเนี่ยผลเสียของการไม่รับน้องเนี่ยมันไม่ได้มีขนาดนั้นหรอกก็แค่ว่าเป็นคำพูดลวงของรุ่นพี่ที่เขาอยากให้เราเข้ารับน้องแค่นั้นเองเนาะแต่ว่ารุ่นพี่ก็อย่าโกรธผมนะบอกไว้ก่อนไม่ใช่ใครเป็นรุ่นพี่มาฟังผมคลิปนี้แล้วแบบโอ๊ยไอ้นี่มันพูดแบบนี้นี่แบบเฮ้ยแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยคนแบบคุณพีสุรเชษฐ์คุณมาพูดแบบนี้ได้ยังไงนะเดี๋ยวแบบรุ่นน้องก็ไม่รุ่นน้องใครที่เป็นรุ่นน้องมาฟังคลิปคุณแล้วเดี๋ยวเขาก็แบบไม่เข้ากิจกรรมของฉันอะไรแบบนี้ผมขอโทษด้วยนะครับคุณรุ่นพี่ทุกคนถ้าใครมาฟังนะครับแต่ว่าต้องบอกกันก่อนเนาะว่าคุณต้องเข้าใจก่อนว่าอันนี้ผมพูดสำหรับกลุ่มคนที่เป็น Asperger Syndrome นะครับหรือกลุ่มคนที่เป็นออทิสติกเนาะผมไม่ได้พูดถึงคนปกติเนาะคุณปกติทั่วไปเนี่ยคุณจัดการเองเลยนะครับคุณอยากจัดการอะไรกับเขาคุณจัดการเลยอันนี้คือคนปกติทั่วไปเนาะแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นกลุ่มออทิสติกเนี่ยผมแค่อยากจะบอกเฉยๆว่าคุณก็ต้องเข้าใจเขานะครับคุณรุ่นพี่คุณก็ต้องเข้าใจเขาก่อนว่าเขามีความปลอดโปร่งเรื่องของการเข้าสังคมบางทีเนี่ยการจะให้เขากับโพร่งเข้าไปในการเข้ากิจกรรมขอโทษครับบางทีการที่จะให้เขาโพร่งเข้าไปเข้ากิจกรรมรับน้องโดยตรงเลยเนี่ยมันอาจจะไม่เวิร์กสำหรับเขาเนาะมันอาจจะเป็นผลเสียกับทุกคนเลยก็ได้นะครับคุณเองก็อาจจะไม่โอเคคุณเองก็อาจจะไม่สนุกเพื่อนก็อาจจะไม่สนุกเพื่อนก็อาจจะไม่โอเคกับเพื่อนคนนี้แล้วตัวเขาเองเขาก็ไม่สนุกกับการเข้ากิจกรรมรับน้องเหมือนกันอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยจะมาพูดเพื่อทำความเข้าใจกับรุ่นพี่ทุกๆคนแหละว่าถ้าเกิดรุ่นน้องเขาเป็น Asperger Syndrome ถ้าคุณรู้นะครับว่าเขาเป็นกลุ่มออทิสติกเนี่ยก็บางทีก็ต้องปล่อยเข้าไปถ้าเขาไม่อยากเข้าก็อย่าไปว่าเขาแต่ถ้าเกิดเขาอยากเข้าก็ให้เขาเข้ากิจกรรมถ้าเขาอยากเข้านะครับก็ให้เขาเข้าแล้วเราอาจจะหาวิธีแบบช่วยเหลือเขาอีกทีนึงแล้วกันเนาะว่าเราจะหาวิธีแบบในการช่วยเขาอย่างไรให้เขาร่วมกิจกรรมได้อย่างสนุกสนานแล้วก็ไม่เป็นปัญหากับคนอื่นอะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็บอกให้เข้าใจกันก่อนเนาะไม่ใช่แบบอยู่ดีแบบคุณสุรเชษฐ์คุณมาพูดแบบนี้ได้อย่างไรอะไรแบบนี้แบบอยู่ดีแบบมาพูดได้ยังไงว่าแบบไม่ให้เข้ารับน้องอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ส่งเสริมให้เด็กทำกิจกรรมหรออะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ส่งเสริมนะครับผมส่งเสริมให้เด็กทำกิจกรรมอยู่แล้วนะครับการทำกิจกรรมเป็นสิ่งที่ดีนะครับอันนี้ยอมรับเลยนะครับว่าถ้าคุณเรียนอย่างด้วยความที่ว่าผมเรียนอาจจะเรียน development psychology คือเรียนจิตพัฒนาการมาด้วยเนาะก็จะรู้นะครับว่าการทำกิจกรรมเนี่ยมันส่งเสริมหลายๆอย่างมันส่งเสริมเรื่องของการอารมณ์นะครับส่งเสริมเรื่องของการเข้าสังคมส่งเสริมเรื่องของการใช้จิตสำนึกอะไรพวกนี้ด้วยนะให้ดีอะไรแบบนี้ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นการทำกิจกรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วเนาะแค่ว่าผมจะมาเล่าให้ฟังเฉยๆครับว่ากับกลุ่มออทิสติกเนี่ยบางทีเขามีข้อจำกัดของเขาแค่นั้นเองเนาะส่วนน้องๆที่เป็นกลุ่มออทิสติกเนี่ยก็แล้วแต่น้องเลยถ้าอยากเข้าก็เข้าไม่อยากเข้าก็ไม่ต้องเข้าเนาะแล้วก็แล้วแต่คนว่าใครเปิดตัวไหมถ้าเกิดเปิดตัวว่าเป็นอยู่แล้วอันนี้แจ้งเขาไปเลยครับว่าเราไม่เข้าเพราะอะไรนะครับหรือว่าถ้าเราเข้าเนี่ยเราต้องการให้เขาช่วยเหลืออะไรบ้างนะครับเรื่องของการรับน้องก็แจ้งเขาไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มออทิสติกที่ไม่ได้มีการบอกคนอื่นไม่ได้เปิดตัวเนี่ยอันนี้ก็เนียนๆเอาแล้วกันนะก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็เนียนๆเอาแล้วกันเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับเดี๋ยวเข้าใจคำว่าเนียนๆไหมเนียนๆเอาแล้วกันก็คือหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณไม่เข้าคุณก็ไม่ต้องไปเข้าก็ได้ไม่ต้องไปแจ้งอะไรก็ได้ก็แค่คุณไม่ชอบกิจกรรมหรือว่าถ้าเกิดมีคนบอกคุณก็บอกไปว่าคุณไม่ถนัดการเข้ากิจกรรมแบบนี้ไปก็ได้เนาะซึ่งคนก็อาจจะด่าคุณแหละพูดตรงๆซึ่งก็ต้องถูกด่าครับก็ต้องยอมรับในการถูกด่าไปก็ช่างมันนะครับเพราะว่าถึงเขาด่าเราไปเขาก็ไม่ได้รู้จักตัวเราว่าเราเป็นอย่างไรอยู่ดีเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจครับกับคำพูดของคนที่เขาไม่ได้รู้จักตัวเราที่แท้จริงอยู่ดีครับโดนด่าก็โดนด่าไปก็ช่างมันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะนี่คือแนวคิดดีๆจากพีสุรเชษฐ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านครับขอบคุณครับ